วิทยายาม่วงอธิบดีกรมเจ้าท่าเปิดเผยว่านายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้สั่งการให้กรมเจ้าท่าเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัยอย่างทันท่วงทีล่าสุดกรมเจ้าท่าได้นำเรือพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน28ลำออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งการขนย้ายสิ่งของอพยพผู้ประสบภัยและการแจกอาหารและน้ำดื่มในจังหวัดสุโขทัยพระนครศรีอยุธยาชัยภูมินครราชสีมาและพื้นที่ต่างๆที่ประสบปัญหาน้ำท่วมทั่วประเทศ